ราศีที่ในช่วงนี้ระวังพายุซัดบ้านปลิวได้แก่ชาวราศีกรกฎและราศีมังกรฟันธงครับ ชาวราศีกรกฎราศีมังกรทำไมต้องระวังกว่าเขาเพราะห่วงช่วงเวลานี้ดาวอังคารอันเป็นดาวตัวแทนของธาตุลมอุบัติเหตุโคจรทับดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีกรกฎเล็งราศีมังกรตั้งแต่1เมษายนเลยจนถึง5มิถุนายนแล้วประเด็นสำคัญนะครับดาวอังคารคือดาวอุบัติเหตุดาวสงครามมือต้องระวังลมไฟแก๊สระเบิดไฟไหม้น้ำร้อนลวกอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเดินเตะนู่นชนนี่หรือจะเป็นมีดบาดมือต้องระวังรถชนหรือเข้ามาชนเราคืออุบัติเหตุเพศภัยนานาประการในทุกสถานแล้วหาทางป้องกันเหตุเพศภัย